สวัสดีครับผมบิวอีสานบ้านๆครับผมวันนี้นะครับก็จะพาสาวอีสานนะครับไปสอนหวกครับก็บ่แม่นสอนออกมากินนะครับอันพอดีแม่ว่าเห็นหวกฮะเขาปนหญ้านี่ครับเขาปีนี้ หน้าหยอดหญ้านี้สุดที่สีหกเลยครับเนี่ยเราว่าอยู่ให้ต้นกระถินนั่นลงอยู่เสวะนิดหน่อยนี่บ่ซีเมนต์ตัวเราว่าเราเอาถังตั้งไว้ดิโอ้พูนมาสอนหัวไปปล่อยครับว่าแม่นสอนไปมกครับสงสัยนี่ห้อยเมียมั้งนี่ยายำก็เข้านะหัวงั้นว่าเป็นปลาขวัญได้ลูกพี่เด็กก็สอนนะเบิ่งดูเอาสอนนะเบิ่งดูสอนนะเบิ่งดูนี่แล้วสอนไม่ได้หรอเฮ้ยหัวกบตัวนี้แอะอุ้ยหัวมกหัวเอาไปฝากปลาเนี่ยสอนเราคือใหญ่เด็ดสอนจังเลยอุ้ยตัวกระสอนเป็นแต่มันรอดกว่านั้นเนี่ยอู้พี่ครับเมียนเบิดเลยครับนี่ครับผมเนี่ยสอนเราเอาดีใส่หัวครับแล้วเอามือกว่าเปล่าเอามือกว่าเปล่าเอานี่ครับสุดตัวเขาไหนไม่เห็นเขาเมียงละงำมียังโอ้ยหมดกัดพันนะโอ้ก็ยังว่าหวกตัวใหญ่เขาเอื่นกบส่วนตัวตัวใหญ่อยู่แม่นี่เอาต้องหัวกบไหมหัวเขียดอีโมเอาไปยังเอาก็หัวไปเบิ้ลแล้วใช่ปะดีเขาจับมันสิตายเบิ้ลเอาแม่มันสูงพดแม่ตายแอร์จับขี่แตกวะเราเนี่ยโอ้บ่าวอะไรจับที่ไหนจักตัวอยู่ที่จริงตีนสาขึ้นฟังกันเลยเด้เราบ่ขึ้นนี่เมียงละง่ำเราไปยังนี่จับบ่ได้การเลยตัวนี้เอ้านั่นปีนห้องแล้วเห็นปะป้าถั่วแมวเนี่ยไม่สอนน้ำเลี้ยงตักบ่เขาดูมึงดูพูดอะเราสอนเบิ้ลแล้วตรงนี้นะเนี่ยเก็บผมพูดมันสอนเมื่อคืนเดี๋ยวมันเนี่ยมีของอันนั้นนั่นสอนยังไงโอ้เราปัดเอาเราสาเอานั่นสวนอยู่หมองเมียนตัวบเซียนอันไหลเห็ดคือเมียเห็ดไหมตัวไปเห็ดฉันก็บ่ได้แล้วเอาฟังไหมถูกอย่าถือกล้องบ่ดีเรื่องเอาถ่ายไปด้วยนี่พูด
เอาตัวบ่ได้บอกเขาเฮ็ดไม่เฮ็ดจังสี่แหม่ เห็นบ่ ตัวบ่ได้บอกเขาเองสิแหม่ อาบน้อยอีกแล้ว ตัวก็พาเขาเจ็บออกบางนึงนี่ตัวบ่ตัวเขาแหละตัวเฮ็ดแม่เฮ็ดแล้วตัวจังเฮ็ด คนใส่มันคือเด้อเก่านี่ ปัดเขา พูดน่ะห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าถือดีๆกล่องมันสั่นโอ้ขาเราก็มีตัวนี้เดี๋ยวนี้มาทายน้ำยาพี่ เนี่ยมันลมเนาะ เอาลงแห่กันย่างมันนั่นตัวเจ้าของใส่ ใส่เกือบบูดอยู่ ก็ย่านมันลมเหยียบกอเขาแหม่ ดูซิอะไรนี่ดูซิสุดยอดเลย ไม่เห็นเลย ดูอย่าเพิ่งกินเนี่ย เอาอะไรนะ โอ้ยเจ็บปวดมือ ใส่ดิบกูก็ไล่หน้าสิแม่ ปีมันแล่นมาหมดแล้ว สิเรียนนะมันเรียนของมัน เลี้ยนเร็วอีกขา เนี่ยมันก็แล่นเยอะล่ะผีมันแล่นมาจนหอดผีไปแล้ว เนี่ยพวกไก่เนี่ยผมบนอยู่กว่าเขาดิ พวกนั้นอยู่ภาษาใส่ ได้ละเจ้ามาเอาไม้เดี๋ยวมันเรียนมัน เดี๋ยวพี่แดงลงมา แม่เห็นห้อยนกห้อยหนูอยู่เป็นนกโอ้ใจบอกดิแล่นขึ้นไปแล้ว ติดไถ เอาใส่ไปอยู่กับข้าวใส่ตัว แดงมาดูนี่มาเบิ่งเงี้ยเนี่ย เขายันลมรถเขาถอยออกว่าไรวะ ใส่ขี้ตัวมของแม่ นี่ อันนี้ก็ขี้ต้มนี่บ่เห็น โอ้ยเดี๋ยวว่า ตายตาย โอ้โอ้โอ้ ติดตายได้หรอเนี่ยเอาไปปล่อยก็ไปนะ อะไรนั่งมีแม่ปวดโอ้ยปวดแห้งไรมันเรียนออกแล้วเนาะดูนี่แม่ยันเรียนดอกเบี้ยโตม เอาไปปล่อยใส่แบบ กล้วยให้ได้ละ ปล่อยซาได้ปะ กล้วยให้จานนี่เทียตัวนี้ อ๋อบ่หน่อยนี่นี่พูดเลย เอาบ่เห็น ไอ้ลายมุกเลยดิเอาไปที่ก่อนก็ได้อย่าไปน้ำแม่นั่นแหละ ไปเอาละมันทำยังเป็นอย่างนี้เรื่องของไม่ อันนั้นเอาไปปล่อยดิ อันนี้ลูกเสือไปมก ทำเป็นไรนี้มีว่าเอาหมองเก่านี่มันหลายอยู่
เอามาเอา น้ำให้หญิงอย่างนี้ ลงไปทั้งน้ำลึกๆดีกว่า ตัวมันไงกิโลซ่า โอ้งูสิงดงเนาะ 988เด็กได้เด็กรถเอามันตัดหนาแล้วโอเคเลย ดำจนเหลี่ยมม่วงหมดแล้วเอาให้เน้นมีน้ำก็ลงให้นี่ก็ได้บูเดี๋ยววงในถังดูหรอเอาในถังที่ลงกระจาดด้วยอ่ะกระจาดลงดีๆมันตายตัวนี้บ้าโอ้ยสะอ่อนมกเลยเนาะ ยังปรับไปแม่ปรับไป หัวกบ เนื้อกล่อง หมดให้กินกบ เมียนครับถ่ายกินกบครับบ่กินหัวครับบึ้งดูครับโอ้ยอ๋อถือ ให้กินกบแต่บัดนี้ออกมา ถือดีๆถือดี ดีๆ มันก็ไม่ได้สนมาให้สร้างภาพ ๆเอาสร้างภาพได้หน่อย มันก็ได้หา นี่เบิ้งนี่ครับนี่เบิ้งปล่อยอย่าไปสู้มัน ปีนทองปีนทองเขาก็ตายแล้ว นี่เด้อครับปล่อยแล้วครับแหงมาได้หุ่นละสิมาสอนเอาบาน อ้าวเห็นห่วงแต่อนุบาลอยู่นี่เขาจะได้เห็นอีกแล้ว ไปเนื่องเดียวอยู่บวกดังไรเอ้าอยู่ในถังนี่ยังอีกอยู่ อย่าให้บาบาดหมูเด้อ ว้ายบาบาดลูนี่มันสิจมเลยล่ะโอ้มึงดูครับขึ้นหัวจุ๊บจับบ้านปลาลูกควากกูเลยนี่ หัวหามาปล่อย จังน้อยถ้าเจ้าก็เก็บของเขาไปเลี้ยงอีก เก็บยังไปเลี้ยง ครบ เขาไปเลี้ยงใส่เลี้ยงในกระเพาะอาหารบ่ บ่เลี้ยงในกระสัง ใส่ว่าเรียนมาเก็บเอาเรียน โอ้เลี้ยงว่าสันนี่จะเลี้ยงปากเลี้ยงทองล่ะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผ้าเนี่ยกับสาวอีสานนะครับมาพบหวกมาปล่อยครับผมน้ำมันสิแห้งนี่จากเดี๋ยวใส่เบ็ดกบมันสิบ่ได้กบครับผมมื้ออื่นก็สิได้มาล่องลงเบิ่งอีกอยู่มื้อนี้ค่ำแล้วแม่เราฟ้าวไปตลาดครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้กันครับสวัสดีครับ